สวัสดีครับชื่ออะไรครับ อองลีครับผมเซสกี AKA เซสกีมาจากอะไร มาจากคำว่าเจสกีครับผมแต่ว่าคำว่าเจสกีมันก็ธรรมดาไปหน่อยก็ชอบยังเตอร์แล้วก็เสกโลโซมากแล้วเป็น2คนที่ไม่ดอลผมยังเตอร์ก็แทนตัวเองว่ายังเซ็กส่วนคำว่าเซ็กก็แบบเรียกคำว่าเสกได้เซ็กกีอะไรเงี้ย เขาบอกสลันเนี่ยมีเราเป็นไอดอล โคตรได้โคตรแบบ appreciate มากๆเลยเพื่อนอยากจะบอกว่ามึงแม่งสุดว่ะ ไอ้ยาในมุมเราที่เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยสลันเนี่ยเขามีของดีที่ตรงไหน หลักๆเลยก็วิธีคิดของมันนะแตกต่างจากเด็กรุ่นเดียวกันมาก เราคิดว่าอะไรที่เราเนี่ยแบบมีดีเลยอันนี้คือจุดแข่งของเซสกีเลยอะ ๆเพราะความ swag ครับผม เวลาเราแต่งเพลงอย่างเงี้ยเรามีอินสปายมาจากอะไรครับ เพลงส่วนใหญ่ที่ผมทำจะเป็นความรู้สึกณตรงนั้นผมมากกว่าแล้วผมก็จะไม่ค่อยเขียนด้วยมันจะเป็นแบบว่าหน้าไม้มากกว่าบาทูบา คือถ้าสมมุติว่าจะอัดและหิวข้าว ก็กินก่อน เอากินก่อน แน่นอนกินก่อนแน่นอนนะ เปิดวาร์ปให้ก่อน Instagram นะผมยังเสกโลโซนะผมเขียนไว้ว่าติดกันเลย ขอบคุณมากเรามีขนมโบโกโลมาให้ด้วยว้าว กูบอกเลยถ้าเกิดว่ามันเกิด